สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลิฟด็อกเป็นช่องของคนรักน้องหมานะครับสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะช่องของคนรักน้องหมาทุกคนค่ะวันนี้นะคะคุณแม่มาชวนคุยอีกแล้วนะคะว่าสัญญาณอะไรที่ควรเปลี่ยนอาหารให้น้องหมาได้แล้วนะคะบางครั้งเนี่ยเรารู้ได้อย่างไรว่าเราต้องเปลี่ยนอาหารแล้วควรที่จะเปลี่ยนอาหารยี่ห้อใหม่ให้สุนัขกันนะคะซึ่งข้อแรกเลยนะคะ1ค่ะวันหมดอายุค่ะควรดูวันหมดอายุด้วยนะคะบางครั้งเราซื้อมาในลักษณะที่กระสอบใหญ่หรือบางครั้งน้องหมาไม่ทานเนี่ยแล้วเราลืมดูวันหมดอายุนะคะวันหมดอายุแล้วนะคะอาจจะทำให้น้องหมาไม่สบายหรือเป็นท้องเสียได้นะคะซึ่งวิธีการดูไม่ยากเลยค่ะพลิกด้านหลังซองนะคะก็จะมีวันบอกวันหมดอายุนะคะควรซื้ออาหารที่แบ่งขายเป็นกิโลนะคะเพราะเราไม่สามารถที่จะรู้วันบอกอายุได้ค่ะ2ค่ะสุนัขมีผิวหนังหมองคล้ำนะคะขนไม่ค่อยสวยนะคะอาหารสุนัขที่อุดมไปด้วยไขมันจำเป็นนะคะเป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะที่ทำให้ผิวหนังนะคะรวมถึงขนของสุนัขนะคะดูสวยและสุขภาพดีค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะอาหารสุนัขทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเนี่ยจะออกแบบมาเพื่อบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังสุนัขค่ะดังนั้นนะคะถ้าเกิดสุนัขตัวโปรดเรานะคะขนนะคะเริ่มไม่สวยนะคะรวมถึงมีขนหลุดร่วงนะคะอันนี้ก็ควรที่จะหาอาหารสุนัขเปลี่ยนใหม่นะคะซึ่งส่วนผสมที่สำคัญที่ควรดูเลยคือไขมันโอเมก้า3ค่ะและโอเมก้า6นะคะเพื่อทำให้ขนสุนัขเปล่งประกายและสดใสในเวลาไม่นานนั่นเองค่ะ3นะคะสุนัขไม่สบายหรืออ่อนแอลงนะคะหากสุนัขเราเพิ่งได้รับบาดเจ็บนะคะไม่สบายหรือรับการผ่าตัดมานะคะอาหารสุนัขที่เหมาะสมกับน้องหมาช่วงนี้นะคะจะเป็นอาหารที่ประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูงหน่อยนะคะและอาหารที่มีภูมิคุ้มกันแล้วก็ทำให้สุนัขฟื้นตัวโดยไวนะคะสุนัขพวกนี้จะมีคุณสมบัติเฉพาะนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าน้องหมาเป็นโรคไตนะคะก็จะมีอาหารสุนัขสำหรับโรคไตโดยเฉพาะค่ะ3ค่ะสุนัขแก่อาหารสุนัขของวัยชรานะคะซึ่งสุนัขแก่เนี่ยเราดูได้อย่างไรค่ะ 5-7 ปีเนี่ยถือว่าเป็นสุนัขที่อายุเยอะแล้วนะคะซึ่งแซบนะคะเป็นหมาที่อายุ13ขวบแล้วนะคะทำให้ต้องการอาหารที่เปลี่ยนไปนะคะเช่นนะคะวัยนี้ต้องมีระดับแคลอรี่ต่ำแต่มีไฟเบอร์สูงนะคะและมักต้องหาอาหารเสริมบางอย่างเพื่อสนับสนุนร่างกายเฉพาะจุดนะคะเช่นแสบจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะก็ต้องหาอาหารนะคะที่บำรุงข้อเข่าด้วยนะคะค่ะ5ค่ะสุนัขที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไปค่ะหากน้องหมาเราเนี่ยเราเช็คได้นะคะว่ามีน้ำหนักตัวมากจนเกินไปนะคะซึ่งมันจะมีอาหารอยู่ตัวหนึ่งนะคะเป็นอาหารที่ผลิตเพื่อลดน้ำหนักโดยเฉพาะค่ะซึ่งสามารถแก้ปัญหาได้นะคะอาหารประเภทนี้นะคะจะมีปริมาณแคลอรี่ลดลงนั่นเองค่ะคงไว้นะคะซึ่งปริมาณอาหารที่จำเป็นจำพวกวิตามินและแร่ธาตุที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ6ค่ะการแพ้อาหารธรรมดาเรื้อรังของสุนัขนะคะหากน้องหมามีอาการท้องอืดนะคะท้องเฟ้อนะคะอุจจาระเหลวท้องเสียท้องมีเสียงดังอาการเหล่านี้นะคะเกิดจากการแพ้อาหารได้นะคะซึ่งรับประทานอาหารที่มีคุณภาพต่ำนั่นเองค่ะซึ่งถ้าเราสังเกตเจออาการเหล่านี้แล้วนะคะก็ควรเกรดพรีเมียมนั่นเองค่ะ7ค่ะสุนัขเป็นภูมิแพ้นะคะอาการภูมิแพ้เป็นเรื่องธรรมชาติของน้องหมาค่ะและอาหารก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของอาการภูมิแพ้ค่ะยังค่ะลองไปดูกันนะคะว่าน้องหมาเรานะคะมีอาการเหล่านี้แล้วหรือยังนะคะถ้ามีก็เปลี่ยนด่วนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่และน้องแซบขอลาไปทานข้าวกันก่อนนะคะ